คนไปที่ภูสอยดาวนะคะก็รถโล่งมากเลยไม่ค่อยมีรถเลยตอนนี้อยู่ที่เส้นมอเตอร์เวย์บางปะอินนะคะเห็นเขาบอกว่าก็ใช้เวลาเดินทางประมาณกี่ชั่วโมงนะห้าชั่วโมงไหมอ่ะนั่นแหละเดี๋ยวก็จะบอกอีกทีนึงเนาะว่าจะถึงที่นู่นกี่โมงยังไงถ้างั้นแค่นี้ก่อนนะคะขอตัวขับรถกันนะตี 5แล้วเนาะเมื่อคืนนี้ก็ขับรถออกมาจากกรุงเทพเนาะตั้งแต่ตอนทุ่ม 1อะค่ะมาถึงที่นี่ก็ประมาณเที่ยงคืนก็ใช้เวลาประมาณ6 ชั่วโมงอะค่ะนี่ค่ะก็มีลูกทีมไปประมาณ1-2กี่คนนะประมาณ7 คนนะคะนี่ค่ะคือข้างหลังนั่งอยู่ข้างหลังคือเมื่อกี้ไม่ได้นั่งข้างหลังค่ะเพราะว่าเต็มนะคะก็เลยได้มานั่งข้างหน้าถ้านั่งข้างหลังก็จะได้วิวมากกว่านี้นะใช้เวลากี่ชั่วโมงคะถ้าไปถึงที่ภูสอยดาวก็อันนี้พี่ตอนนี้เราจะออกจากตัวเมืองพิโลกเพื่อไปแวะตลาดก่อนจะใช้เวลาเดินทางอยู่ประมาณ1 ชั่วโมงครับอ๋อค่ะแล้วจากตลาดไปถึงนู่นประมาณเท่าไหร่คะจากตลาดห่างจากตัวอุทยานอยู่ประมาณ70 กิโลจะใช้เวลาเดินทางอีกประมาณ1 ชั่วโมงครับเพราะว่าเส้นทางนั้นจะเป็นทางเขาค่ะอันนี้เราคือสอบถามนิดนึงคือหนูยังไม่เคยมาเนาะอันนี้คือเหมายังไงอะคะอันนี้จะเป็นราคาแบบหารเฉลี่ยครับถ้ามากันน้อยๆรวมกลุ่มก็จะไปกลับอยู่คนละ350ครับอ๋อค่ะโอเคค่ะค่ะก็ทุกคนก็มาได้เนาะถ้าจะมาจากกรุงเทพใช่ไหมคะก็นั่งรถทัวร์มาจากหมอชิดเนาะแล้วก็มาลงที่พิษณุโลกเนาะที่บขส.ที่พิษณุโลกแล้วก็ต่อรถ2 แถวไปได้นะคะก็ตามที่พี่เขาบอกนะคะถ้างั้นแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวถ้าถึงตลาดแล้วพลอยก็จะอัปเดตอีกทีหนึ่งเนาะโอเคค่ะทีนี้เราก็มาถึงตลาดแล้วเนาะเราก็จะหาซื้อของเพื่อที่จะไปกินตอนพักกลางทางนะคะซื้ออะไรไปกินดีคะจริงๆเสบียงเต็มกระเป๋าใช่ค่ะอันนี้ไม่รู้จะกินอะไรดีเหนียวเอาข้าวเหนียว2 ห่อค่ะเอาข้าวทอดหมูกระเทียม2 80ค่ะรับออเดอร์รับออเดอร์เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้อะไรอะคะเป็นไข่ปลาลูกหมูไข่ปลามีขมกับไม่ขมปลาเท้าฝาดด้วยค่ะเป็นอะแล้วดูไก่หน่อยอันนี้ไก่ไม้เท่าไหร่คะไก่นะคะอันนั้น20 บาทลูกปีเอาด้วยค่ะไม้หยอดนะคะเช็ดมือนะคะผ้าก็ได้กระดาษเป็นลองสมองหมูไหมคะลองสมองหมูไหมคะไม่เป็นกินไม่เป็นนะคะท่านแม่ก็ยืนทำใจอยู่แบบสักพักหนึ่งอยากลองแต่ว่าทำใจไม่รอดห่อหมกไข่ปลาทานเป็นปะคะจัดไป40 บาทแบบอยากลองสมองนะแบบยืนทำใจได้สักพักหนึ่งไม่ไหวไม่ได้จ้าเป็นค่ะเนี่ยคะ10 บาทค่ะพี่นะ10 อันละ10 บาทเอาอันนึงเจ้าของไปไหนแล้วอ๋อไม่เจ้าของฝากขายของคืนด้วยมั้งเป็นใช่ค่ะขอบคุณค่ะโอเคเราก็ได้เสบียงแล้วแบบนี้นะคะมี
หมูย่าง แล้วก็ไก่ย่าง แล้วก็ขนม ก็ใส่คู่นี้ขึ้นไปดิ คันเนี้ยค่ะคันเนี้ยค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะมุ่งหน้าไปที่โพเนาะคือที่ผ่านมาเมื่อกี้ทางคดเคี้ยวมาก ตอนนี้ก็มีฝนตกหน่อยๆนะคะน้องหมา3 ตัวอุ้ยชนน่ะชนไหมชนน่ะเป็นอะไรน้องหมาเขาวิ่งตามเจ้าของใช่ไหม ตาม โอ้ยแล้ววัดไข้ก่อนนะคะช่างเสร็จแล้วช่างน้ำหนักนะคะเต็มเลยอ๋อ อันนี้คือ ที่เราเสียโล30 บาทเนี่ยของเขาโดยตรงเลย ไม่มีค่าอะไร อัน เลย นี้คือเขาจอดรถแล้วเขาก็เดินขึ้นยันใช่ไหมคะ ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้ขึ้นครับ อันนี้คือมัน อัน เที่ นี้ ยวน้ำตก อันนี้คือมาเที่ยวน้ำตก อ๋อ แต่ถ้ารถโซนนั้นเป็นรถลูกหาบแล้วเนี่ยยกเป็นรถตู้ อ๋อ ลูกหาบที่เขาขึ้นไปค้างอยู่บนมุกดาหาร อันนี้เราจะเริ่มเดินตั้งแต่ตรงนี้เลยใช่ไหม ใช่ครับเดิน ลงเลย เดินตามน้ำตก ลงเลย ดินไปมันจะตัด พี่ลงเลย ทาไปรื่อ โอเคค่ะ ๆครับผม ข้าวเหนียวไก่เลย โอเคค่ะโอเค เราก็เริ่มเดินทางกันแล้วเนาะว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงนะคะ สู้ๆนะคะ ตัวฉันเองค่ะ ผู้สอยดาวสอยเดือนนะคะ
ตอนนี้เวลา9 โมงเราเพิ่งจะเริ่มขึ้นมาตรงตีนเขาอะค่ะประมาณ8 โมงใช่ไหมชั่วโมงหนึ่งหรือยังน่าจะยังไม่ถึงเนาะครึ่งชั่วโมงเองค่ะยังไม่ถึงกิโลเลยนะคะก็รู้สึกว่าล้าแล้วเพราะว่าไม่ค่อยได้เดินเนาะไม่เคยเดินด้วยซ้ำไปขึ้นเขาเนี่ยก็ยังไงก็มาแล้วเนาะจะขึ้นไปดูดอกไม้ไปค่ะไปกันอันนี้เดิน ผ่านทางน้ำตกนะคะอย่าบังเขาเด้อมาเลยค่ะขอพักก่อนเนี่ย เอาเนี่ยตัวสัมภาษณ์เนี่ยดูมาตรงนี้ดูไป กิโลคะเนี่ย 36ครับ โอ้โห เบาๆครับเมื่อวานขึ้น50 เหรอคะโอ้โหเก่งจังเลยอ่ะ ตอนลงไม่หนักเท่าขา ทำมากี่ปีอะคะพี่นี่ 10 กว่าปีแล้วครับ โอ้โห ไม่ปวดแขนไม่ปวดขาเลยเหรอคะ ก็เริ่มแล้วนะครับ อ๋อ ก่อนที่จะสบาย โอ้ แต่เดี๋ยวนี้เริ่ม 30 กิโลเก่งมากเลยอะนักท่องเที่ยวเยอะไหมคะ ช่วงนี้ มีศุกร์เสาร์ครับเยอะ วันนี้ก็ไม่เท่าไหร่ ดีนะคะวันนี้หนูมาฝนไม่ตก น่าจะหมดแล้วครับ อ๋อโอ มี เค บ้างก็ ค่ะ นิดหน่อย โอเค เมื่อ ค่ะ วานตกนิดหน่อย โอ้นะโอ้อันนี้มันป่าหน่อไม้ไหมคะทุกคน ถ้าแบบว่าซับไปแกงเนี่ยจะโดนจับไหม อู้มีต้นน้อยใหญ่ๆพี่น้องหน่อใหญ่แห้งพี่น้องเอ้ยถ้าซับไปนี่เขาก็สิจับเขาเหรอเนาะซับอะไรหรอกเนาะ เห็นหน่อไม้ใหญ่แล้วอยากเอาไปแกงอะค่ะ แกงหน่อไม้อะค่ะ ถ่ายตัวเองด้วย เขาเดินผ่านไปหลายขบวนแล้วนะคะ แต่ว่ากอยนี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยค่ะ แต่ก็ไม่ร้อนนะคะ แต่ว่าเหงื่อก็ออกดีมากเลยเผาผลาญดีมากเลย ไปต่อค่ะ ตรงนี้เป็นจุดพักนะคะ เนินส่งญาตินะคะเพิ่งจะมาถึงเองนะสู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะเนินส่งญาติถึงแล้วนะคะมา
ที่แบบของลูกหาบเนี่ยเขาโมดิฟายมาอย่างดีเลยนะ เดี๋ยวอ่ะ อันนี้เนินปราบเซียนนะคะ เดินมาถึงอีกเนินหนึ่งแล้วนะคะ ระดับความสูงเท่าไหร่780 เมตรนะคะ ยังเหลืออีกเยอะนะคะ ไม่ใช่มีแค่นี้ค่ะเหลืออีกประมาณ5 กิโลค่ะ ที่เราจะเดินไปถึงจุดมุ่งหมายคือยอดภูนะคะตั้งแต่ตีไป9 โมงตอนนี้ประมาณบ่ายโมงกว่าแล้วค่ะใช้เวลาไป5 ชั่วโมงยังไม่ถึงจุดหมายเลยค่ะลำธารที่นั่นเนี่ยเนินป่าก่อนะคะ ความสูงระดับ850 เมตรนะคะโอเคเนินป่าก่อราชาแห่งป่าดิบเขานะคะเขาบอกว่าท่านได้เดินมาถึงเนินป่าก่อแล้วหากมองไปรอบๆจะเห็นว่าบริเวณนี้เต็มไปด้วยต้นก่อนะคะหรือต้นโอ๊กในภาษาต่างประเทศและนี่คือที่มาของชื่อเนินแห่งนี้มีสัตว์มากมายใช้ก่อเป็นอาหารเช่นนกหนูกระรอกแม้แต่มนุษย์เองยังกินลูกก่อบางชนิดด้วยนะคะอ๋อก็คือป่าก่อหรือต้นโอ๊กนั่นเองนะคะป่าก่อลูกมันสามารถกินได้ด้วยเนินเสือกโคร่งนะคะความสูงระดับ 1,150 เมตรนะคะ8ไม่เหรอน้ำปลาอยู่กับใครเนี่ย อยู่ข้างๆเขาเขาบอกว่าอย่างนี้ที่เป็น9อ่ะเพราะว่าจะเดินต่อได้อย่างไรคะโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ สู้ๆค่ะบอกตัวเองนะคะถึงแล้วเนินมรณะนะคะระดับสูง 1,410 เมตรนะคะจากระดับน้ำทะเลนะคะอีกนิดเดียวค่ะเหลืออีกกิโลอีกครึ่งค่ะแล้วทีนี้สู้ต่อไปค่ะอีกนิดเดียวนะคะก็จะถึงแล้วนะคะไปค่ะในที่สุดนะคะก็มาถึงเนินมรณะนะคะในที่สุดก็คือยังไม่ถึงในที่สุดก็คือยังไม่ถึงยอดภู
สอยดาวเลยนะคะเหนื่อยมาก คือวิวสวยมาก คุ้มนะที่ขึ้นมา อืม คือวิวสวยมากค่ะ แต่ก็คุ้มนะคะ ชื่นใจค่ะ เพราะว่าจากที่เราขึ้นมาด้วยความพยายามของเราอะค่ะ แต่ยังไปไม่ถึงจุดหมายนะคะ ตรงนู้นเลยค่ะ ที่มีคนกำลังเดินขึ้นไปอะค่ะ อันนี้เป็นแค่แบบว่าจุดชมวิว คือใกล้จะถึงทางที่เราจะไปพักแล้วอะค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะเดินตามเพื่อนไม่ทันเนาะ โอเคค่ะทุกคน อีกประมาณ500 เมตรนะคะ ถึงจะถึงจุดกลางเต็นท์นะคะ ลานสวนสนนะคะ โอเค คือวิวสวยมากค่ะ คือข้างบนนี้เย็นมากๆเลยนะคะ มีหมอกเต็มไปหมดเลยนะคะ โอเค โอเคค่ะ มาแล้วดอกหงอนนาคนะคะ ที่ตั้งใจที่จะมาชมนะคะ ทุ่งดอกหงอนนาคนะคะ ว้าวต้นสนนี่เหมือนก็ว่ามันเหมือนอะไรนะ เรื่องอะไรนะที่อยู่ในเหมือนในอวตารนะคะ ใช่ไหมทุกคนเห็นไหมคะ คือสวยนะคะ ดอกหงอนนาคนะคะ คือเป็นทุ่งเลยค่ะ โอเคค่ะ เราก็มาถึงจุดที่กางเต็นท์แล้วเนาะ ถ้าใครที่ยังไม่มีเต็นท์ไม่ได้เอาเต็นท์มาหรือยังไงอะค่ะ เขาก็จะให้มาเช่าตรงนี้เนาะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเนาะ ก็จะมีราคานะคะว่าอันนู้นอันนี้นะคะก็จะมีพนักงานเจ้าหน้าที่คอยแนะนำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูจุดที่เราจะกางเต็นท์เลยนะคะ น้ำดื่มนี่คือต้องมาหยอดเหรียญนะคะ หยอดครั้งละ5 บาทหรือ10 บาทนะคะ อันนี้ก็คือเป็นถังน้ำใช้นะคะ ถ้าจะใช้ก็เปิดใช้ได้เลย เดี๋ยวไปดูจุดที่กอยกางเต็นท์กันเลย มีแววว่าอีตอนลงอ่ะจะเสียวกว่าตอนขึ้นเนาะ ตอนลงมันแบบว่าต้องลาดขึ้นลงไป ค่ะ ทีนี้ก็ถึงเวลากินข้าวแล้วเนาะ เราก็กางเต็นท์แล้วก็หาอะไรกินก่อนเนาะ นี่กอยกินอันนี้มาม่า แล้วทุกคนก็แบบว่าก็กำลังทำอาหารเย็นกินกันเนาะ คือวันนี้นี่แบบว่าล้ามากแล้วก็เหนื่อยมากเลยค่ะ คือตอนนี้ก็หิวมาก ก็คือกินรองท้องก่อนแล้วก็ค่อยคิดว่าจะทำอะไรกินอีกเนาะซื้อเส้นมาจากแมคโดนัลด์แล้วก็มีหอยลายใส่
หน้ามันมากถ้ายังไม่ได้ล้างหน้ายังไม่อาบน้ำเลยเดี๋ยวกินเสร็จก่อนเราค่อยไปอาบน้ำขณะนี้เป็นเวลาประมาณ2:00ค่ะคือเมื่อกี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะ แล้วสภาพก็เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วคิดว่าอาจจะไม่มาอีกแล้ว คือแบบว่าเปียกหมดเลยคือไม่มีที่จะอยู่แล้วค่ะ เมื่อกี้ฝนตกนะแล้วทีนี้น้ำขึ้นสูงประมาณเนี่ยค่ะ ประมาณนิ้วหนึ่งประมาณ2 นิ้วอะค่ะ มันก็ขึ้นมามันก็เปียกแบบนี้ค่ะ คือนอนไม่ได้แล้วต่อไปนี้ก็คือต้องนั่งอย่างเงี้ยแล้วสภาพข้างนอกนะคะตอนนี้มันคือมันหยุดแล้วแล้วทีนี้คือหมอกนี่หนามากแล้วก็ไม่อยากจะคิดด้วยว่าออกไปข้างนอกเนี่ยตอนที่ลงขาลงไปเนี่ยค่ะสภาพนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยโอ้โหเปียกหมดเลยอันนี้คือน้ำไหลผ่านเต็นท์ค่ะแล้วน้ำก็ซึมเข้าไปข้างในหมดเลยแล้วเราก็คิดว่าคงไม่มีใครนอนอะค่ะคงตื่นหมดแล้วค่ะตอนนี้ก้อยนี่ก็นอนไม่ได้แล้วอะค่ะแล้วทางลงที่ลงไปเนี่ยค่ะลงจากภูเนี่ยค่ะคือมันจะชันมากเลยค่ะถามว่าอยากมาอีกไหมอ่ะไม่อยากมาอีกแล้ว บอกตรงๆเลยค่ะคือถ้าฝนไม่ตกนะคือมันก็สวยมากค่ะสวยจริงๆแต่ว่าสำหรับตัวก้อยนะก้อยไม่มาแล้ว ไม่เอาอีกแล้วครั้งเดียวพอค่ะคือก้อยไม่ชอบฝนก้อยไม่ชอบอะไรที่มันแฉะอะไรอย่างเงี้ยเนาะสวัสดีค่ะทุกคนขณะนี้เป็นเวลา2:33 นาทีนะคะคือสภาพเต็นท์ก้อยก็เป็นแบบนี้ค่ะหลังจากที่เจอพายุเมื่อกี้เนาะคือถ้าฝนไม่ตกเนี่ยอะไรก็คงจะดูดีมากกว่านี้เนาะคือตอนเนี้ยก้อยกำลังรอให้เจ้าหน้าที่เขาเอาเนี่ยค่ะเบาะรองนอนนะคะมาให้เนาะเพราะว่าเมื่อกี้มีพายุหนักแล้วฝนตกหนักมากจนแบบว่าน้ำมันก็ซึมเข้ามาตรงนี้ค่ะคือเปียกหมดค่ะก็ได้เปลี่ยนผ้ารองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คงจะได้นอนแล้วแหละทีนี้นะน้ำได้ยินเสียงน้ำไหมคะคือน้ำเยอะก็ได้รสชาติชีวิตอีกแบบหนึ่งอะค่ะแบบว่ามีเซ็งมีเหนื่อยมีล้ามีเซ็งได้ครบชุดเลยแบบว่ามีทุกรสชาติเลยค่ะแล้วทีนี้ก็ผ้าห่มก็เปียกแค่ปลายตรงปลายเนาะเดี๋ยวก็จะขอนอนพักก่อนนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่เนาะคืนนี้ก็คงจะได้นอนแล้วแหละ อย่างที่แบบว่าเซ็งมาตั้งหลายชั่วโมงอะค่ะเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะคะอันนี้เป็นไข่เจียวขณะนี้เป็นเวลา8:10 นาทีนะคะที่นี่ก็ยังมีหมอกหนาเหมือนเดิมนะคะเมื่อคืนก็เจอพายุหนักมากทั้งลมทั้งฝนนะคะเพิ่งจะได้มานอนตอนช่วงสายๆนี่เองเนาะ
หนาวมาก ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มเก็บของลงไปส่งให้เจ้าหน้าที่กองกลางแล้วนะคะ เดี๋ยวก็สักพักก็จะทยอยลงจากภูไปแล้วนะคะ ดูจากบริเวณรอบๆค่ะทุกคนเขาก็เริ่มทยอยเก็บกันแล้วนะคะ แล้วก็จะเริ่มลงไปข้างล่างกันแล้วเนาะหรือทยอยกลับกันแล้วเมื่อคืนนี้อยากจะร้องไห้เลยค่ะเจอฝนหนักมากก็เลยจะไม่นอนเพื่อที่จะมาเปลี่ยนอันเก่าเนาะ ก็เลยได้นอนต่อ ได้นอนประมาณตอนตี 2ค่ะเมื่อคืน นอนรอบที่ 2ค่ะ โอเค เดี๋ยวก้อยขอไปเก็บของก่อนนะคะ หลังจากที่ค้างคืนเสร็จแล้วเนาะเราก็จะเอาของมาคืนไม่ใช่เอาของเพื่อที่จะลงไปข้างล่างก็คือเอามาชั่งกิโลก่อนเพื่อที่จะให้ลูกหาบขนลงไปนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะคะบายบายนะคะภูสอยดาว ตอนนี้หมอกก็เต็มไปหมดเลยนะคะเสาหลักที่บอกที่แบ่งเขตระหว่างไทยกับลาวนะคะก้อยก็ไม่ได้ไปเนาะเพราะว่าฝนมันตกแล้วทีนี้ก็จากที่ขึ้นมาเนี่ยค่ะมันเหนื่อยเนาะความไปไม่ไหวจริงๆ ก็ขอโทษด้วยค่ะที่ไม่ได้ถ่ายตรงนั้นให้ดูเนาะไปค่ะจบแล้วนะคะสำหรับทริปนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะเดินทางลงไปข้างล่างนะคะ เพื่อที่จะกลับ ไม่รู้ว่าทางข้างล่างเนี่ยจะแฉะจะเละขนาดไหนนะคะ
นะเฮ้ยเฮ้ยคือชันมากค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะคะหลังจากที่เราเดินทางลงมาจากภูนะคะประมาณ9 โมงครึ่งเนาะก็ใช้เวลาไปเท่าไหร่เอ่ย9 10 11 12 1 2 3 4 สัก3 ชั่วโมงนะคะ3 ชั่วโมงครึ่งนะคะอันนี้คือเกือบจะถึงข้างล่างแล้วเนาะอีกนิดเดียวได้ยินเสียงน้ำตกแล้วค่ะแล้วก็คือทางลงไปตรงนี้ก็ชันเหมือนกันชันมากอันนี้เราลงมาจากข้างบนแล้วเนาะแล้วก็พร้อมเตรียมตัวที่จะกลับแล้วนะคะ ก็รอรถทางนี่นะ รอรถของคนที่เขาจะมารับพวกเราไปที่จุดที่จะไปรับของคืนนะคะคือเรานั่งข้างหน้าปะใช่ปะข้างหน้านั่งได้โอเคโอเคจะบอกใครอ่ะไม่จองไว้ ไม่เอาต่อมันพื้นที่ไม่ให้ครับถ้ามาเคลียร์ตรงนี้รถจะไม่มีที่จอดมันไม่มีที่จอดรถเลยเมื่อก่อนก็อยู่ตรงนี้แหละอันนี้มันแน่นไปหมดอะมันสมมติมันเป็นที่ลานจอดมันจะสะดวกกว่าค่ะพอลงมาจากตรงภูนะคะ ก็จะมีรถมาส่งเนาะแล้วก็มารับของจากตรงนี้เนาะรับของจากลูกค้าแล้วก็คืนขยะด้วยนะคะยังค่ะอาบไหมพี่จะอาบตรงนี้ค่ะก็ดีค่ะรถยังไม่มาใช่ไหมคะไม่รู้ยังไม่ได้เดินไปดูว่าเก่งไหมยังไม่เดินไปเหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมเหนื่อยมากสุด แต่ไม่เหนื่อยเท่าตอนที่ขึ้นไปอะค่ะผมว่าขาลงในสวรรค์สำหรับผมใช่ก็ยังวิ่งได้นะตอนลงอ่ะขาลงอ่ะนี่ลงมาถึงมาอย่างไรอุ้ยมาตั้งแต่บ่ายโมงอะค่ะอ๋อผมมาถึงบ่าย2